พวกคุณรู้จักเกมปิกมินไหมฮะคงจะไม่รู้จักเพราะผมไปถามเพื่อนมา 7-8 คนไม่มีใครรู้จักเลยแสดงว่าในไทยไม่ดังแต่เอาเป็นว่านี่เป็นหนึ่งในซีรีส์เกมของค่าย Nintendo ที่ผมชอบมากๆเลยนะคือด้วยความที่ตัวผมชอบเกมแนว RTS อยู่แล้วปิกมินเนี่ยทั้งงานด้านวิชวลก็ถูกใจผมมากเพราะผมก็แพ้ทางพวกเกมที่ได้แบบสำรวจอะไรเขียวๆอยู่แล้วหมายถึงธรรมชาตินะแล้วพอได้ลองเล่นเนี่ยก็พบว่าเนื้อเรื่องมันก็แบบธรรมดาแหละคือตัวละครหลักที่เป็นกัปตันนักบินอวกาศตกลงไปบนดาวเคราะห์ที่ไม่รู้จักสิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องไปรวบรวมสิ่งของต่างๆเช่นชิ้นส่วนยานอวกาศผลไม้หรือสมบัติที่กระจัดกระจายอยู่ภายในดาวโดยมีเหล่าสิ่งมีชีวิตบนดาวที่มีชื่อว่าปิกมินที่หน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาวตัวน้อยมีดอกไม้บนหัวเนี่ยมาคอยช่วยเหลือลูปเกมเพลย์ก็เบสิกแต่สนุกเฉยก็คือเราต้องไล่ดึงไอตัวปิกมินที่อยู่ตามพื้นเนี่ยให้มาเป็นพวกเราแล้วเราก็จะสั่งให้มันไปไล่เก็บของบ้างทำลายกำแพงที่ขวางอยู่บ้างไล่ทุบศัตรูที่อยู่บนเกาะมากมายแล้วก็แบกไอสิ่งเหล่านั้นกลับมาที่ยานแม่เพื่อเพิ่มจำนวนของพวกปิกมินให้เยอะขึ้นกองกำลังเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นตบศัตรูที่โหดๆได้ดีขึ้นในขณะที่เมนมิชชั่นหลักของเราเนี่ยก็ยังอยู่ที่การรวบรวมสิ่งต่างๆบนดาวเหมือนเดิมและความสนุกมันก็ไม่ได้แค่นั้นนะเพราะเราก็จะมีปิกมินในคอลเลกชันหลายแบบหลายสีและแต่ละสีเนี่ยก็จะเก่งในฟิลของตัวเองเช่นสีแดงจะไม่แพ้ไฟสีเหลืองก็จะไม่มีปัญหากับไฟฟ้าและสีน้ำเงินก็จะเดินในน้ำได้อะไรเงี้ยก็ทำให้เวลาเล่นนะฮะจะผ่านแต่ละจุดเนี่ยเราก็ต้องใช้หัวคิดประมาณหนึ่งด้วยถ้าสรุปคร่าวๆก็คือปิกมินเนี่ยนะมันเป็นเกมที่ระบบทำออกมาได้ดีลูปเกมเพลย์ก็สนุกไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากแบบไร้เหตุผลเกินไปนิเวศวิทยาของสิ่งมีชีวิตต่างๆในเกมเนี่ยก็ทำออกมาได้มีสีสันและก็ชัดเจนก็ทำให้มันเนี่ยสร้างแฟนคลับของเกมปิกมินไว้มากมายพอตัวและปัจจุบันเนี่ยก็มีมาถึงภาค 4 แล้วด้วยแต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับก็ต้องถือว่า Nintendo เขาเนี่ยก็ลองผิดลองถูกกับเกมซีรีส์นี้พอสมควรเลยนะฮะยิ่งถ้าเกิดลองย้อนกลับไปดูตอนแรกที่เริ่มวางคอนเซปต์กับปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเขาเดินทางมาไกลพอตัวเลยล่ะคือย้อนกลับไปช่วงปี 90 ปลายๆนะครับณเวลานั้นเนี่ยมันก็เป็นยุคของเครื่อง Nintendo 64 ที่พัฒนามาจากยุค Super Famicom ทีมพัฒนาเกมใน Nintendo เนี่ยก็เลยคุยกันว่าอยากจะสร้างเกมใหม่ขึ้นมาที่มันทำบนเครื่องบน Super ไม่ได้แล้วก็ใช้ประโยชน์สูงสุดจากเครื่อง N64 ด้วยตอนนั้นก็แบบเสนอไอเดียกันมามากมายแหละแต่คอนเซปต์คร่าวๆที่ได้ก็คือเขาอยากจะสร้างเกมที่ตัวละครจำนวนมากถูกควบคุมให้เดินไปตามที่ต่างๆด้วย AI ก็คือเหมือนเราฝังชิป AI เข้ามาในตัวละครจำนวนมากให้มันเดินไปตามที่เราสั่งพร้อมกันหลายๆตัวและไม่ใช่แค่เดินนะแต่มีโจมตีป้องกันฟื้นฟูรวมไปถึงใส่อารมณ์โกรธกลัวอะไรพวกนี้เข้าไปกับตัวละครเหล่านั้นด้วยมันก็คือคอนเซปต์การควบคุมของเกมแนว RTS นั่นแหละแล้วพอได้ไอเดียมาเนี่ยพวกเขาก็ลองให้พวก Developer นะฮะไปทดลองเขียนโค้ดบังคับดูแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ย Developer ญี่ปุ่นอาจจะยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญหรือมีโน้ตฮาวในการจะควบคุมตัวละครที่มี AI หลายๆตัวสักเท่าไหร่นักต่างจากพวกตะวันตกที่ฝั่งนั้นเนี่ยเกมแนว RTS เขาก็ทำกันมานานแล้วก็เลยทำให้ Developer ของ Nintendo นะครับต้องใช้เวลาลองผิดลองถูกในการทำไอสิ่งที่ว่าเนี่ยถึงราวๆ1 ปีเลยกว่าจะสามารถควบคุมตัวละครจำนวนมากที่มี AI ได้แล้วพอทำได้แล้วเนี่ยเขาก็คุยกันเรื่องดีไซน์ตัวละครต่อว่าจะให้ตัวละครพวกนี้หน้าตายังไงซึ่งดีไซน์แรกที่ทำมานะครับเขาก็คิดว่าเดี๋ยวนี้พวกเกมเมอร์เนี่ยชอบมุมกล้องที่มองจากหัวตัวละครเยอะใช่ไหมเพราะงั้นสิ่งที่สำคัญก็น่าจะต้องหาอะไรมาติดบนหัวเพื่อแยกแยะมันง่ายๆมันก็เลยมีหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะฮะก็คือเป็นตัวกลมๆสีน้ำเงินแล้วก็แบ่งเพศโดยใช้สีของจุดบนหัวแต่ทุกคนในที่ประชุมก็ลงความเห็นกันว่ามันดูเป็นดีไซน์ที่อ่อนเกินไปคือแม่งดูเหมือนลูกกระจอกสักตัวในเกมมาริโอมากกว่าจะเป็นตัวละครหลักของเกมได้ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยก็อยากจะให้ดีไซน์ตัวละครตัวเนี้ยเด็กสาวมัธยมเห็นแล้วก็ร้องกรี๊ดบอกว่าน่ารักจะดีกว่านะดีไซเนอร์ก็กลับไปแก้ใหม่พอกลับมาคราวนี้นะครับก็กลายเป็นแบบนี้แทนก็คือเป็นตัวละครที่มีเชฟเหมือนมนุษย์ตัวเล็กๆแต่มีต้นไม้หรือดอกไม้อยู่บนหัวซึ่งเป็นดีไซน์ที่ทีมงานทุกคนชอบกันมากเด็กสาวมัธยมเห็นแล้วว่าน่ารักไหมก็ไม่รู้นะแต่ทุกคนก็เอกฉันท์เลยว่าจะเอาแบบเนี้ยซึ่งคนที่ดีไซน์เนี่ยแกก็บอกว่าช่วงนั้นเขาติดหนังของคุณทิมเบอร์ตันมากที่ดูมีความลึกลับซีเรียสจริงจังแต่ก็มีความตลกขบขันซ่อนอยู่ก็เลยได้อารมณ์แบบนี้ออกมาคนในที่ประชุมก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเราก็ให้ World Setting หรือตัวละครของเกมที่เรากำลังจะทำเนี่ยอารมณ์เหมือนหนังของคุณทิมเบอร์ตันไปเลยไหมที่ดีไซน์น่ารักแต่ก็ดูผู้ใหญ่มีความน่ากลัวลึกลับอยู่ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยนะฮะเพราะเกมขึ้นชื่อตอนนั้นของ Nintendo เนี่ยจะทั้ง Mario Zelda Pokemon Donkey Kong ก็ล้วนแล้วแต่น่ารักสดใสทั้งนั้นให้มีคอนทราสต์สักเกมก็น่าจะดีพวกทีมงานนะฮะเขาก็เลยไปนั่งไล่ดูพวกหนังแบบเขาอินดี้หนังศิลปะหลายๆเรื่องของยุโรปเช่นแอนิเมชันเรื่อง Fantastic Planet ของฝรั่งเศสหนังสือที่ชื่อ The Selfish Gene ของ Richard Dawkins แล้วก็อีกมากมายเพื่อเอามาเป็นไอเดียในการออกแบบตัวละครในเกมนี้นอกจากนี้นะฮะตอนที่ประชุมคุยเรื่องเกมนี้กันเนี่ยคุณชิเงรุมิยามาโตะไม่แน่ใจตอนนั้นแกตำแหน่งอะไรนะแต่ที่แน่ๆแกใหญ่แน่นอนใน Nintendo เนี่ยก็มาร่วมฟังประชุมด้วยซึ่งพวกพัฒนาเกมของนินเนี่ยนะครับเขาจะกลัวคุณชิเงรุกันมากเพราะมันจะมีคำหนึ่งที่คุณชิเงรุแกใช้ก็คือคำว่าชาบูไดกาเอชิซึ่งถ้าเกิดแปลปกติเนี่ยมันจะแปลว่าการคว่ำโต๊ะแบบอาหารไม่ถูกใจหรือทะเลาะอะไรกันเนี่ยก็คว่ำโต๊ะใส่เลยส่วนใน Nintendo เนี่ยนะถ้าเกิดคุณชิเงรุแกใช้คำนี้ก็แปลว่าเกมที่เหล่านักพัฒนาเริ่มคิดหรือเริ่มทำอะไรกันมาแล้วเนี่ยนะถ้าคุณ
คุณชิเงรุมองว่าไม่สนุกหรือไม่เวิร์กเนี่ยแกจะบอกให้ไปรื้อทำใหม่หมดอารมณ์แบบคว่ำโต๊ะเลยนั่นแหละแต่เกมนี้คุณชิเงรุกลับบอกว่าเฮ้ยน่าสนใจดีว่ะเฮ้ยน่ารักดีนะตัวละครมีดอกไม้อยู่บนหัวเดินไปเดินมางั้นทำให้มันสามารถดูดน้ำด้วยหัวได้ก็น่าจะยิ่งน่ารักกว่าเดิมนะโอเคเกมนี้ผ่านลุยต่อได้ที่นี่นะครับระหว่างที่ประชุมเกมนี้กันเนี่ยมันก็เป็นตอนช่วงเครื่อง N64 วางขายแต่ด้วยข้อจำกัดบางอย่างเนี่ยนะทำให้กินเวลามาเรื่อยๆและกว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็เครื่องเกมคิวก็ประกาศเปิดตัวแล้วซึ่งในตอนที่เครื่องเกมคิวเปิดตัวนะครับทาง Nintendo เนี่ยเขาก็ได้ทำเทคเดโมขึ้นมาตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Mario 128ซึ่งมันก็เป็นตัวเดโมที่ทำให้เรารู้ว่าเครื่องเกมคิวเนี่ยนะเหนือกว่าเครื่อง N64 มากก็คือทั้งประมวลผลอ็อบเจกต์ต่างๆหลายๆชิ้นได้พร้อมๆกันแยก AI ทำงานออกจากกันได้อย่างอิสระเทคโนโลยีพวก Rapid Generation อะไรต่างๆเนี่ยก็เพิ่มมามากมายก็เลยทำให้พวกทีมงานที่คิดเกมปิกมินเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเกมคิวมันทำได้ขนาดนี้เลยนะอะไรที่ทำไม่ได้บน N64 เนี่ยมาทำเครื่องนี้ได้แล้วงั้นเอาเกมใหม่เนี่ยไปลงเกมคิวนี่น่าจะดีกว่าพวกเขาเนี่ยก็เลยเริ่มประชุมกันเรื่องเกมเพลย์กันแล้วว่าจะเอายังไงต่อดีพอคุยไปคุยมานะฮะก็ทำให้ได้โฟเกมเพลย์ออกมาคร่าวๆว่าก็ให้ตัวคนเล่นเนี่ยควบคุมไอตัวหัวดอกไม้เนี่ยปาใส่ศัตรูพอปาใส่เนี่ยก็ให้มันล้อมรอบโจมตีศัตรูอย่างเต็มกำลังมีห้อยมีโหนได้ด้วยแล้วก็ให้ศัตรูเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งที่ปาใส่แล้วได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างพอชนะเนี่ยก็ให้ไอตัวหัวดอกไม้เนี่ยนะแบกศัตรูกลับบ้านเหมือนมดกำลังแบกน้ำตาลหรือซากจักรจั่นเพื่อสร้างความรู้สึกน่ารักให้คนเล่นแล้วก็มีให้ศัตรูเนี่ยโจมตีตัวละครเรากลับแบบน่ากลัวด้วยมีตัวละครเราตุยมีเสียงกรีดร้องมีกลายเป็นเหมือนวิญญาณตามสไตล์เวิร์ลด์เซตติ้งที่ได้มาจากหนังเขาอินดี้ที่ไปดูกันมาซึ่งตอนที่ประชุมไอเดียต่างๆเนี่ยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนึงแต่จู่ๆนะครับตอนปี 2001 เนี่ยคุณมิยามาโตะก็เดินมาบอกทีมงานว่าเขาต้องการจะเอาเกมเนี้ยไปโชว์ในงานแสดงเกม E3 ในปี 2001 เนี่ยให้ได้แต่ทีมงานก็บอกว่าเฮ้ย E3 เนี่ยมันอีก 2 เดือนเองนะทำไม่ทันหรอกครับพี่คุณมิยามาโตะก็บอกว่าเขาจะเอายังไงก็ต้องทันยังไงก็ต้องให้ได้ก็เลยทำให้คุณมิยามาโตะนะครับแกเปลี่ยนตัวเองจากเป็นโปรดิวเซอร์มาร่วมทีมเป็นไดเรคเตอร์ของเกมนี้เลยและด้วยการเข้ามาร่วมทีมของคุณมิยามาโตะนะครับก็ทำให้โปรเกรสของเกมนี้คืบหน้าขึ้นเร็วมากอย่างเช่นตอนแรกทีมงานยังไม่รู้ว่าจะให้เกมมีเป้าหมายจบด่านยังไงทำยังไงให้คนเล่นรู้สึกว่าผ่านแล้วให้ตบศัตรูครบ20ตัวแบกกลับฐานแล้วผ่านดีไหมแต่คุณมิยามาโตะนะฮะก็เปลี่ยนให้เป็นใน1วันเนี่ยเราสามารถไล่แบกศัตรูกลับฐานได้เท่าไหร่ก็ได้ตามต้องการแต่ต้องให้เสร็จภายใน1วันนั้นน่าจะดีกว่าลูปเกมเพลย์ก็คือสู้ชนะแบกกลับและกองกำลังของเราก็จะเพิ่มขึ้นผู้เล่นก็จะต้องค่อยๆลองผิดลองถูกหาเทคนิคเอาเองว่าจะเอาชนะศัตรูได้ยังไงจะผ่านแต่ละปริศนาหรือทางตันไปได้ยังไงอีกทั้งคุณมิยามาโตะก็เสนอให้เกมนี้ไม่ใช่แค่เกมแอคชั่นหรือเกมซิมูเลชันเฉยๆแต่ให้ความรู้สึกว่าเราเป็นหัวหน้าที่คอยสั่งงานผู้ใต้บังคับบัญชาให้ไปทำอะไรหลายๆอย่างหรือก็คือเป็นเกม Task Management นั่นแหละส่วนพวกเสียงพากย์ตัวละครเนี่ยนะก็ไม่ต้องไปหาพวกนักพากย์ผู้หญิงน่ารักอะไรมาหรอกเอาเสียงพวกสตาร์ผู้ชายในบริษัทเรานี่แหละมาเพิ่มออกเทปสัก1ออกเทปครึ่งเท่านี้ก็ได้เสียงน่ารักให้กับตัวละครแล้วทีนี้ก็มาถึงเรื่องการตั้งชื่อให้กับตัวละครสิ่งมีชีวิตหัวดอกไม้นี่แหละโดยที่มาของชื่อตัวละครตัวนี้รวมถึงชื่อเกมด้วยเนี่ยนะครับก็คือหลังจากคุณมิยามาโตะมาร่วมทีมแกก็ไปทำเกมเพย์โฟมาเป็นชาร์ตแบบนี้ซึ่งในชาร์ตเนี่ยมันก็จะมีคำว่าปิกิอยู่ซึ่งจริงๆคำนี้มันมาจากคำว่าอิปิกิที่แปลว่า1ตัวก็คือมันเป็นคำลักษณะนามที่เอาไว้เรียกสิ่งมีชีวิต1ตัวนั่นแหละเพราะตอนนั้นมันยังไม่มีชื่อตัวละครนะเขาก็เลยเรียก1ตัวไปก่อนแต่ทีนี้สตาฟที่ทำโฟชาร์ตเนี่ยนะครับเขาเป็นคนต่างชาติก็เลยฟังผิดจากคำว่าอิปิกิเนี่ยเป็นปิกิแทนพวกทีมงานพอเห็นคำนี้เขาก็ว่าน่าสนใจดีแฮะแล้วยิ่งเกมของพวกเราเนี่ยก็มีเกี่ยวกับการหยิบตัวละครมาปาใส่ศัตรูด้วยซึ่งภาษาอังกฤษมันก็คือคำว่าพิกมีพอดีพอเอาคำว่าปิกิที่สตาฟฟังผิดมาผสมกับพิกมีเนี่ยก็เลยทำให้ได้ออกมาเป็นชื่อตัวละครหัวดอกไม้ตัวนี้ว่าพิกมินนั่นเองแล้วพอเอาเกมนี้ไปเปิดตัวบนงาน E3 นะครับก็ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะเพราะก็ดูแหวกแนวจากที่ Nintendo เคยทำมาก่อนแถมพวกบรรยากาศเพลงอะไรพวกนี้ก็ให้กลิ่นอายธรรมชาติน่ารักแต่ก็ดูน่าสงสัยดีด้วยหลังจากนั้นทีมงานก็เร่งพัฒนาเกมจนเสร็จจนได้เกมปิกมินภาค1ออกมาโดยมีเนื้อเรื่องก็เป็นตัวเอกกัปตันโอลิมาเนี่ยยานอวกาศตกทำให้เขาต้องใช้พวกปิกมินเร่งตามหาชิ้นส่วนอวกาศที่กระจัดกระจายอยู่ตามที่ต่างๆบนดาวให้ครบภายใน30วันจะได้ขึ้นยานกลับบ้านได้ส่วนเกมเพลย์อะไรต่างๆเนี่ยก็ตามที่บอกไปต้นคลิปนั่นแหละวางขายบนเครื่องเกมคิวเมื่อวันที่26เดือน10ปี2001ทำยอดขายไปได้ทั่วโลกอยู่ที่ 1.6 ล้านชุดซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะมากมายนะแต่ถ้าเกิดเทียบกับจำนวนของเครื่องเกมคิวที่ก็ไม่ได้ขายดีมากก็ต้องถือว่าเกมปิกมินเนี่ยนะฮะเป็นเกมที่ขายดีมากสำหรับเครื่องนี้เลยแต่ยังไงก็ตามปิกมินภาคแรกเนี่ยก็ขายในญี่ปุ่นได้แค่ 560,000 ชุดเท่านั้นที่มันตลกร้ายก็คือตอนก่อนที่เกมปิกมินภาคแรกจะวางจำหน่ายเนี่ยนะทาง Nintendo เนี่ยเขาก็คิดการตลาดเพื่อจะหาวิธีโปรโมทเกมนี้ให้ขายดีขึ้นในญี่ปุ่นก็เลยไปจ้างวงดนตรีที่ชื่อ Strawberry Flower มาช่วยทำเพลงประกอบเกมปิกมินให้ก็เลยได้เพลงที่มีชื่อว่าไอโนอุตะออกมา
ほったかされてそろそろ遊んじゃおうかなซึ่งมันเป็นเพลงที่โคตรดังมากๆเลยนะดังระดับปรากฏการณ์ทางสังคมของญี่ปุ่นเลยซีดีอัลบั้มชุดเนี้ยขายได้ทั่วญี่ปุ่นถึง 900,000 ชุดแต่ในขณะที่ตัวเกมขายได้แค่ 500,000 กว่าชุดเท่านั้นก็แปลว่าแก็บความนิยมของเกมปิกมินระหว่างคนเล่นจริงกับความโด่งดังของเกมเนี่ยมันแตกต่างกันค่อนข้างพอสมควรเลยในญี่ปุ่นส่วนในแง่ฟีดแบ็กจากผู้เล่นนะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเกมแม่งโคตรติดหนึบเลยว่ะเป็นเกมที่เล่นแล้วแบบต้องใช้หัวค่อนข้างเยอะเลยนะถึงจะยากหรือเกมโอเวอร์เนี่ยแต่ก็อยากลองเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อจะผ่านให้ได้อยากให้มีด่านหรือศัตรูเยอะกว่านี้จังแต่ถึงยังไงก็มีฟีดแบ็กด้านลบเยอะเหมือนกันนะเพราะมันก็เป็นเกมที่ยากเกินไปสำหรับผู้เล่นแนวแคชชวลคือหน้าตาเกมมึงเนี่ยดูยังไงก็ต้องการดึงผู้เล่นแนวแคชชวลมาเล่นแน่ๆแต่ก็ค่อนข้างยากเลยข้อจำกัดด้านเวลาที่มีให้เล่นแค่30 วันเนี่ยก็ถือว่ายากมากสำหรับบางคนที่กว่าจะตั้งตัวได้ก็ใช้เวลาช่วงต้นมากไปพอไปถึงวันหลังๆเนี่ยก็ยากที่จะจบเกมได้คนที่บอกว่าไม่ยากเนี่ยสุดท้ายก็เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแถมบั๊กอะไรต่างๆของเกมเนี่ยบางทีก็ทำให้ปิกมินของเราตุยอย่างไม่มีเหตุผลก็มีไม่น้อยพวกทีมงานนะครับเขาก็รวบรวมฟีดแบ็กต่างๆพยายามเก็บสิ่งที่คนเล่นบอกว่าดีเอาไว้ปรับปรุงฟีดแบ็กด้านลบแล้วก็เริ่มพัฒนาปิกมินภาค 2 ต่อจนมาถึงวันที่29 เดือน 4 ปี 2004 นะครับก็คือราวๆเกือบ3 ปีจากภาคแรกปิกมินภาค 2 ก็วางจำหน่ายบนเครื่องเกมคิวเหมือนเดิมโดยที่ภาคเนี้ยก็มีการปรับปรุงเพิ่มอะไรต่างๆเข้ามามากมายพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนจากเล่นลึกให้เป็นเล่นยาวขึ้นทำให้เขาเพิ่มสถานที่สำรวจไม่ใช่แค่เดินกว้างออกไปเรื่อยๆแต่มีขยายลงไปลึกสำรวจใต้ดินแบบดันเจียนได้ด้วยต้อนรับผู้เล่นหน้าใหม่มากขึ้นด้วยการปรับความยากลงหลายๆส่วนเช่นยกเลิกการจำกัดจำนวนวันภาค 1คนบ่นว่ายากเยอะใช่ไหมมาภาคนี้เขาเอาออกไปเลยเปลี่ยนจะเก็บชิ้นส่วนยานอวกาศเนี่ยมาเป็นไล่เก็บสมบัติที่ซ่อนอยู่แทนทำให้ภาค 2เนี่ยคุณสามารถเล่นแบบสบายๆชิลๆได้มากขึ้นบางวันไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้แค่ฟาร์มเพิ่มปิกมินเอาแค่นั้นก็ยังได้มีการเพิ่มปิกมินประเภทใหม่เข้ามาก็คือปิกมินสีม่วงที่แม่งโหดมากพลังโจมตีโคตรสูงคือถ้าเกิดเป็นพวกศัตรูทั่วไปไม่ใช่บอสเนี่ยนะปิกมินม่วงเนี่ยตบร่วงสบายๆแบบเราไม่เจ็บไม่คันอะไรเลยถ้าเกิดทีมเรามีไอ้ม่วงเนี่ยเยอะมากๆเนี่ยก็แทบจะไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้มีการเพิ่มของบัฟตัวละครอย่างเช่นสไปซี่สเปรย์ที่พอเราใช้แล้วเนี่ยนะมันจะบัฟปิกมินของเราให้ตีเร็วตีแรงมากๆทำให้ไล่ตบศัตรูได้แบบสบายๆถ้ามีสเปรย์นี่เยอะๆเนี่ยต่อให้เป็นบอสก็หวานเจี๊ยบเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ใช่บัฟให้เราโหดขึ้นอย่างเดียวนะเพราะไม่งั้นเกมก็คงง่ายเกินไปสำหรับผู้เล่นเก่าแน่ๆเขาก็เลยเพิ่มศัตรูที่น่าเกลียดน่ากลัวเร็วซามแบบทำไมมึงทำงี้อ่ะอย่างเช่นตัวอเมโบสึหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือวอเตอร์ราดแล้วก็ดามากุโมะแคนนอนชื่อภาษาอังกฤษก็คือแมนเอสเล็กซ์ที่ใครเคยเล่นเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความโหดร้ายเร็วซามของไอ้2ตัวนี้ได้ดีอย่างไอ้วอเตอร์ราดเนี่ยนะก็ไม่มีวันตายแล้วก็ไล่ถล่มเรารัวๆไอ้แมงมุมเนี่ยก็ยิงปืนกลทั้งแม่นทั้งไกลพิกมินเราโดนยิงแป๊บเดียวก็ตุยได้นอกจากนี้ยังเพิ่มกิมมิคอันตรายอย่างเช่นกับดักหรือก้อนหินระเบิดเข้ามาตอนที่เราสำรวจใต้ดินบางสถานที่ถ้าเกิดไม่ใช้ปิกมินให้ถูกเนี่ยนะทีมเราก็สามารถตุยได้เลยทันทีทำให้ภาค 2เนี่ยนะครับเป็นที่ถูกใจของคนเล่นเยอะมากเพราะผู้เล่นหน้าใหม่ก็มีพวกออปชันหรือสิ่งต่างๆช่วยให้สู้ได้ดีขึ้นส่วนพวกผู้เล่นหน้าเก่าเนี่ยก็ยังมีพวกบอสโหดๆหรือด่านโหดๆรอต้อนรับอยู่ทั้งคอนเทนต์ต่างๆที่อัดแน่นเพิ่มเข้ามาการดีไซน์บอสไฟท์ที่ยอดเยี่ยมทำให้ภาค 2เนี่ยนะครับขึ้นหิ้งว่าเป็นภาคมาสเตอร์พีซประจำซีรีส์ในตอนนั้นเลยแต่ถึงจะยอดเยี่ยมคนชมคนอวยมากขนาดไหนก็เหอะนะแต่ภาค 2เนี่ยก็ทำยอดขายทั่วโลกได้แค่ 1.12 ล้านชุดเท่านั้นก็คือน้อยลงจากภาค 1 เกือบ 500,000 ชุดในขณะที่ยอดขายในญี่ปุ่นเนี่ยยังอยู่ที่เท่าเดิมก็คือ 560,000 ชุดซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เหตุผลแบบชัดๆหรอกนะครับว่าทำไมยอดขายโดยรวมเนี่ยมันหายไปเกือบ1 ใน 3เลยทาง Nintendo เองก็อาจจะยังไม่ชัวร์เหมือนกันก็เลยทำให้เขาหยุดพักที่จะทำภาค 3 ไปก่อนแล้วก็หายไปยาวเลยเกือบ10 ปีข้อมูลอะไรก็ไม่อัปเดตเลยด้วยจนกระทั่งวันที่13 เดือน 7 2013นะครับทาง Nintendo เนี่ยก็ได้ทำ Pikmin ภาค 3 ต่ออีกครั้งลงบนเครื่องเกม Wii U โดยภาค 3 เนี่ยก็เพิ่มเข้ามาหลายอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นกราฟิกที่ข้ามมา2 เจนก็ทำให้กราฟิกเนี่ยมันงดงามบรรยากาศเลิศอลังมากเพิ่ม Pikmin เข้ามาใหม่2 เช่นนี่ก็คือ Pikmin บินได้และก็ Pikmin หินส่วนของที่ OP จากภาค 2 อย่าง Pikmin ม่วงเนี่ยก็ไปอยู่ในหมวดมิชชั่นแทนเนื้อเรื่องหลักไม่มีให้ใช้หลักการเล่นเนี่ยก็กลับไปคล้ายๆภาค 1ก็คือมีขีดจำกัดจำนวนวันกลับมาแต่จะมาในรูปแบบที่เราเก็บผลไม้ได้แล้วเนี่ยนะมันก็จะดัดแปลงให้เป็นน้ำผลไม้เหลือเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีชีวิตอยู่บนดาวนั้นได้จำนวนนานวันขึ้นวิธีเล่นก็ให้ความสำคัญกับการแบ่งงานมากกว่าการต่อสู้เพราะเราก็มีตัวละครถึง3 ตัวให้บังคับเนื้อหาก็ยังไล่เก็บของเหมือนภาค 1แต่เปลี่ยนจากชิ้นส่วนยานอวกาศเป็นผลไม้เพื่อจะได้อยู่ยาวขึ้นแทนจะได้ตามหากัปตันโอลิมาให้เจอให้ได้ซึ่งเหล่าแฟนๆพิกมินของ2 ภาคก่อนหน้าเนี่ยก็รอภาคนี้มายาวนานมากนะฮะทำให้พอภาค 3เนี่ยวางขายปุ๊บพวกเขาก็รีบซื้อตั้งแต่ Day 1 เล่นเลยทันทีแต่ปรากฏว่าพอหลายๆคนได้เล่นนะครับความคิดก็เริ่มผุดขึ้นมาในหัวว่าเอ๊ะภาคนี้มันง่ายไปปะเนี่ย
คือถึงจะมีเรื่องการจำกัดจำนวนวันคล้ายๆภาคหนึ่งกลับมาแถมเอาไอตัวสีม่วงที่ OP ออกไปเนี่ยก็คิดว่าเกมจะยากขึ้นแต่กลายเป็นว่าหลายๆคนคิดว่ามันง่ายเกินไปอยู่ดีอ่ะซึ่งสาเหตุที่ง่ายก็มีหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นไอเจ้าปิกมินหินเนี่ยที่โผล่มาใหม่เนี่ยนะถึงจะไม่โหดเท่าสีม่วงเนี่ยแต่พลังการป้องกันก็แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาปิกมินทุกชนิดทำให้มันตายยากแล้วไหนจะพวกกิมมิคโหดๆตามฉากที่โดนและปิกมินเราม่องทันทีเนี่ยหรือแม้แต่พวกดันเจี้ยนใต้ดินภาคนี้ก็หายไปเยอะพวกบอสเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างอ่อนลงคือตัวโหดๆก็ยังมีแหละแต่ภาพรวมก็ยังอ่อนกว่าภาค2แบบชัดเจนอยู่ดีพูดง่ายๆก็คือภาคแรกยากสุดภาค2เนี่ยเขาก็ปรับให้ง่ายลงหน่อยด้วยการมีปิกมินโหดๆแต่ก็ยังสมดุลเพราะศัตรูก็โหดเหมือนกันแต่พอมาภาค3เนี่ยที่คราวเนี่ยเหมือนจะปรับความยากลงแทบทุกจุดเลยก็ว่าได้กลายเป็นไม่ค่อยหัวร้อนจากศัตรูหรอกแต่กลายเป็นหัวร้อนจากที่มันแบ่งเล่นให้เป็น3ตัวแล้วยุ่งยากมากกว่าสรุปนะฮะก็คือทั้งเพิ่มปิกมินที่ตายยากเข้ามาการเล่นก็ยุ่งยากขึ้นพวกสภาพแวดล้อมต่างๆก็โหดน้อยลงแถมยังมีฟังก์ชันที่ถ้าเกิดเราเล่นไม่ดีเนี่ยนะปิกมินตัวเยอะเนี่ยก็รีเพย์ใหม่เล่นวันนั้นได้ก็ทำให้ภาค3เนี่ยเห็นได้ชัดว่าเขาออกแบบมาให้ปิกมินเนี่ยเราตายยากมากกว่าภาคเก่าในขณะที่ภาคเก่าเนี่ยถ้าเกิดปิกมินเราตายเนี่ยนะเราก็แค่หาทางเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นเพื่อกลับไปซัดกับบอสแต่ภาค3เนี่ยเหมือนเพิ่มปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ปิกมินเราตายยากขึ้นแทนก็เลยทำให้โดนพวกแฟนเกมเก่าๆเนี่ยมองว่าแนวคิดของเกมมันแอบเปลี่ยนไปและภาค3เนี่ยนะครับก็ขายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 1.28 ล้านชุดแต่ขายในญี่ปุ่นได้แค่ 290,000 ชุดเท่านั้นซึ่งพอมาถึงตรงเนี้ยเราก็เริ่มพอมองออกชัดเจนขึ้นแล้วนะฮะว่าทำไมเกมซีรีส์เนี่ยมันขายไม่ค่อยดีอย่างแรกเลยก็คือแพลตฟอร์มที่เอาไปลงอย่างเกมคิวหรือ Wii U เนี่ยขายไม่ดียิ่ง Wii U เนี่ยเรียกว่าล้มเหลวได้เลยทำให้ยอดขายแย่รวมถึงอีกเหตุผลก็คือเกม Pikmin เนี่ยนะครับมันก็เป็นเกมประเภทคนที่ชอบก็ชอบมากคนที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยแล้วพอทำให้เกมง่ายลงเพราะอยากจะดึงผู้เล่นหน้าใหม่แต่ผู้เล่นหน้าใหม่ก็มองว่าเป็นเกมเฉพาะทางแถมชื่อเสียงเกมเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่ายากวุ่นวายอยู่แล้วก็เลยไม่ซื้อส่วนพวกผู้เล่นหน้าเก่าที่ชอบยากๆก็เซ็งที่มันง่ายลงแล้วพอบอกต่อๆกันเนี่ยก็ไม่ซื้อเหมือนกันก็เลยทำให้ภาค3เนี่ยยอดขายไม่ค่อยดีนักโดยเฉพาะในญี่ปุ่นแต่เรื่องนี้ก็เข้าใจแหละนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนสร้างเกมยังไงก็ต้องเจอที่ถ้าเกิดคนลดความยากของเกมลงเนี่ยถึงจะดึงผู้เล่นหน้าใหม่ได้แต่ผู้เล่นหน้าเก่าก็ต้องบ่นแน่ๆได้อย่างก็เสียอย่างนั่นแหละสุดท้ายมันก็เลยทำให้ณตอนนั้นนะครับซีรีส์ปิกมินเนี่ยก็มียอดขายที่ค่อนข้างซบเซาถ้าเทียบกับชื่อเสียงยอดขายก็สู้ชื่อเสียงไม่ได้แถมชื่อเสียงก็ไม่ได้อยู่ในระดับท็อปเทียร์ด้วยทำให้หลังจบภาค3เนี่ยข่าวก็เงียบหายไปเลยบางคนก็นึกว่า Nintendo จะลอยแพซีรีส์นี้ไปอยู่ทรงเดียวกับ Star Fox หรือเปล่าเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมพัฒนารวมถึงคุณมิยาโมโตะเองเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้เพราะถึงในญี่ปุ่นจะขายได้น้อยลงแต่โดยรวมทั่วโลกเนี่ยก็ยังพอมีฐานแฟนๆอยู่พวกเขาเนี่ยก็เลยเอาทั้งความรู้เทคนิคประสบการณ์ที่ได้รับมาจากการพัฒนาทั้ง3ภาคเนี่ยเอามาปรับปรุงหาความท้าทายครั้งใหม่กับปิกมินภาค4ซึ่งภาค4เนี่ยนะครับก็วางขายเมื่อปี 2023 เดือน 7 วันที่ 21 บนเครื่อง Nintendo Switch ห่างจากภาค30 ปีพอดีเลยโดยที่ภาค4เนี่ยนะก็เพิ่มอะไรต่างๆเข้ามามากมายไม่ว่าจะกราฟิกเพิ่มปิกมินน้ำแข็งแล้วก็ปิกมินแสงเข้ามาระบบก็กลับไปเหมือนภาค2ที่ไม่จำกัดจำนวนวันแล้วปิกมินม่วงกับขาวจากภาค2ก็กลับมาให้ใช้ในเนื้อเรื่องหลักได้ดันเจี้ยนใต้ดินการไล่เก็บสมบัติก็กลับมาบอสยากๆแบบภาค2หรือแม้แต่บอสของภาค2เองบางตัวก็กลับมาทำให้ภาค4เนี่ยมีหลายจุดให้ชวนนึกถึงภาค2ที่เป็นมาสเตอร์พีซได้ดีมากและเขาก็ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยเข้าถึงง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักของเราเนี่ยเป็นตัวละครที่เราสร้างเองเพิ่มตัวละครใหม่เป็นหมาที่มีชื่อว่าโอจิที่ทั้งเก่งและก็น่ารักเข้ามาช่วยเหลือเราเพิ่มโหมดใหม่ที่ทำให้เราเล่นตอนกลางคืนกับปิกมินแสงได้สมบัติที่ให้เก็บเนี่ยนะก็เป็นพวกไอเทมในโลกจริงที่บางชิ้นเนี่ยก็เป็นของยุคเก่าๆเพื่อให้เวลาเด็กๆเล่นเนี่ยนะเขาจะได้ถามครอบครัวได้ว่านี่มันอะไรครับลุงเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้พูดง่ายๆนะฮะก็คือภาค4เนี่ยเขาเอาข้อดีจากทุกๆภาคมารวมกันเลยคือยังมีความง่ายให้ผู้เล่นหน้าใหม่เล่นแบบภาค3แต่ความยากหรือการได้สำรวจอะไรต่างๆแบบภาค1หรือภาค2เนี่ยก็กลับมาในภาคนี้ก็คือมีสมดุลคล้ายๆภาค2ที่ถึงเราจะมีปิกมินม่วงที่โคตรโหดแต่ศัตรูแม่งโหดกว่าและถึงจะเพิ่มอะไรมามากมายเนี่ยแต่ก็ยังรักษาความลึกที่เป็นเสน่ห์ของเกมนี้ได้ครบถ้วนทำให้ภาค4เนี่ยนะฮะสร้างความพึงพอใจให้กับผู้เล่นทั้งสายฮาร์ดคอร์แล้วก็แคชชวลได้ดีมากผมก็ชอบภาคนี้สุดเลยโตลุงไป3คืนนะและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำให้ปิกมินภาค4เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยทำยอดขายไปได้ทั่วโลก3 ล้านกว่าชุดแล้วก็น่าจะขายได้อีกเรื่อยๆขึ้นแท่นว่าเป็นภาคขายที่ดีที่สุดของซีรีส์ซึ่งมันก็ทำให้พวกทีมงานดีใจมากๆเลยนะฮะเพราะภาคเก่าๆเนี่ยก็ไม่ได้ขายดีอะไรมากมายหรอกแต่ด้วยความพยายามไม่ยอมแพ้ของทีมงานแล้วก็มีอยู่ความคิดเดียวว่าจะทำสิ่งที่ดีกว่าเดิมให้ได้ก็เลยทำให้ภาค4เนี่ยประสบความสำเร็จมากพวกทีมสร้างก็ออกมาบอกด้วยนะครับว่าพวกเขาจะไม่ให้ปิกมิน5เนี่ยต้องรอเป็น10 ปีเหมือนตอนภาค3มาภาค4แล้วเพราะงั้นเราก็อาจจะได้เล่นปิกมิน5ใน 3-4 ปีนี้ก็ได้นะสุดท้ายนี้นะครับข้อคิดที่เราได้จากเกมนี้ก็คือพอสวิตช์ขายดีก็เลยทำให้ภาค4นี่ขายดีครับขอบคุณครับ พูดห้วนไปเอาเป็นเท่ๆหน่อยก็แบบคือยอดขายของเครื่องเกมเนี่ยนะครับมันก็เป็นตัวกำหนดที่สำคัญมากๆเลยนะว่าคุณจะขายเกมได้ดีไหมแถมเกมปิกมินเนี่ยนะพอมาภาคใหม่เนี่ยก็มีการพัฒนาอะไรมาตลอดเกมก็ดีขึ้นลงบนเครื่องที่ขายดีมากก็เลยตุ้มรวย